ถ้าเราพูดถึงช่างศักดิ์ที่มีโอกาสได้สักดาราผมว่านะความรู้สึกส่วนตัวนะผมว่าเผลอๆเนี่ยมากที่สุดในประเทศไทยเลยมีโอกาสได้ไปคุยกับไอ้น้องคนนี้เนี่ยตอนแรกก็เรียกว่าน้องเมฆนะคุยไปคุยมาขอเรียกว่าไอ้เมฆแล้วกันมาตอนนี้อยู่กับเมฆที่สักซุปเปอร์สตาร์ทั่วฟ้าเมืองไทยมาเยอะมากสวัสดีครับพี่และนี่คุณเชื่อไหมถามคุณเนี่ยผมต้องย้อนจากอดีตขึ้นมาจนถึงทุกวันนี้เพราะว่าเรื่องเล่าผมรับรองว่าเยอะเต็มไปหมดครับผมเริ่มมาเป็นช่างศักดิ์ได้ยังไงเริ่มเลยนะครับพี่สมัยก่อนเนี่ยร้านสักมันยังน้อยมากจะมีแค่ที่สะพานพุทธกับมาบนคลองยุคนั้นเลยนะพี่จะมีแค่2ที่นี้ครับแล้วเครื่องสักก็แบบคนสักมันยังน้อยแม้กระทั่งเข็มสักเองเนี่ยเรายังต้องทำกันเองนะพี่คือคุณไม่ได้สนใจเรื่องศิลปะคือเริ่มจากว่าเฮ้ยไองานเนี้ยมันยังมีคนทำกันน้อยหรือว่าคุณมาชอบศิลปะโดนจับสักครับพี่ลูกพี่ลูกน้องผมมันพิเรนก็สมัยก่อนอย่างที่บอกว่าเครื่องสักมันไม่มีก็เกิดจากการสักมือเนี่ยครับพี่มันก็เลยคิดว่าเฮ้ยมันน่าจะทำได้มันก็เลยไปไม่ใช่ใช้เข็มนะครับผมโดนสักครั้งแรกที่ตัวผมใช้สายกีตาร์สักผมนะพี่เรื่องจริงผมก็ยังงงว่าเข็มมันก็ไม่ได้แพงนี่หว่ามันเบลสายกีตาร์พี่เมื่อก่อนเล่นกีตาร์กันทำเป็น 3-4 เข็มเนี้ยมัดรวมกับตะเกียบแล้วก็สักให้ผมข้างหลังผมสักหน้าไอรอนไมเดนสักออกมาเป็นแฮมเบอร์เกอร์ตั้งแต่วันนั้นพอมันกลายเป็นแฮมเบอร์เกอร์ผมรู้ในใจเลยว่ากูต้องเอาคืนเลยนี้ผมก็เลยเฮ้ยงั้นทำเครื่องสักเองเลยเราเรียนช่างยนต์เพื่อนเรียนช่างไฟจับมามิกกันแล้วก็ทำเฟืองใช้มอเตอร์ทาเมย่าพี่รถทาเมย่านี่แหละมันแรงดีเอาเข็มมาแล้วผมบักกีไม่เป็นเหรอพี่ผมใช้กาวดาช้างติดเลยนะติดเข็มกับตัวก้านแล้วก็ใช้สักบางทีสักไปเข็มหลุดปักติดลูกค้าเดย์อยู่ผมตกใจแล้วกลัวเลือดด้วยแต่เอาวะต้องตายในหน้าที่ก็เลยเนี่ยเริ่มสักตั้งแต่ตอนนั้นมาก็ต้องค่อยๆเรียนรู้ไปนี่คือวิธีของคุณใช่ครับพี่ช่างสักอะไรคนก็สักขาตัวเองผมก็เป็นครับพี่แต่ก็เป็นด้วยโดนด้วยเหมือนกันแล้วก็เพื่อนอีกใช่ครับส่วนใหญ่ก็2อย่างนี่แหละใช่ครับพี่ไหนๆก็เข้าเรื่องนั้นแล้วครับพี่พ่อแม่พอรู้เห็นรอยสักเราครั้งแรกๆเขาผมแอบพี่ผมแอบเป็น10 ปีพี่ปอคือแม่ไม่ชอบคนมีรอยสักไม่ชอบเพราะบ้านผมเป็นคนจีนจ๋าผมถึงบอกว่าฝากไว้เลยน้องๆอย่าสักโดยที่แบบมึงยังไม่แน่ใจว่ามึงจะทำอะไรนะถ้าดูแลตัวเองได้คุณทำไปเถอะโชคดีที่ผมได้ทำงานในสิ่งที่ผมเป็นใช่ไหมครับก็เลยถ้าไปรับข้าราชการหรือไปทำอย่างอื่นเนี้ยมันไม่ได้ไงสรุปก็คือต้องคิดดีๆก่อนดีมากๆครับพี่คือสักมันอยู่ตลอดชีวิตอ่ะอยู่ยิ่งกว่าเมียใช่ครับพี่ฉะนั้นต้องคิดดีๆอันนี้สำคัญมากใช่ครับแล้วตอนแรกจะถามเราเนี่ยมาเข้าเรื่องนี้บางคนก็บอกสักนี่เราถือเป็นแฟชั่นบางคนก็บอกถ้าแฟชั่นเดี๋ยวสักวันนึงมันเอาแล้วทำไงอ่ะนั่นแหละก็เนี่ยแหละพี่ผมถึงบอกว่าให้คิดให้ดีก็คือต้องเป็นตัวเราอัตลักษณ์ของเราสามารถคุยรอยได้ว่ารอยสักเราได้ไม่ใช่แบบว่าช่วงนั้นพอดีเขาฮิตมังกรก็เลยมังกรอะไรเงี้ยหลอกเพื่อนบ้างอะไรไปเรื่อยแล้วมาเริ่มเข้ารูปเข้ารอยเนี่ยเปิดร้านเป็นเรื่องเป็นราวอันนี้ความลับเลยเนี่ยไม่บอกใครเลยผมเคยเจอพี่ปอผมบอกแล้วว่าผมเจอว่า10 กว่าปีนะพี่แล้วพี่ปอไปเดินเล่นตอนนั้นกลับจากเมืองนอกใหม่ๆแกไปเดินเล่นเวอร์เทดก่อนที่จะเป็นเซ็นทรัลเวิร์ด้วยผมไปเปิดร้านเลยนะพี่ตัดสินใจเลยว่าเฮ้ยสงสัยกูแม่งบอลทูบีว่ะเพื่อสิ่งนี้เลยตอนนั้นสักสวยยังเอาจริงครับพี่ยังลงสีไม่เป็นเลยนี่เรื่องจริงผมสักลูกค้าผมก็จะสักแต่ขาวดำผมยังสักสีไม่ค่อยเป็นก็ตอนที่ผมเจอพี่ยังบอกเลยว่าผมขอดูงานคุณหน่อยได้ไหม เพราะว่ากำแพงที่ผมแปะเนี่ยเต็มไปด้วยงานของฝรั่งแต่ผมเป็นคนที่โชคดีตอนที่ผมจะบ้างานฝรั่งเยอะผมก็จะคอยดูตลอดมากันถึงเรื่องลูกค้าแปลกๆมั่งดีกว่าโอ้โหลูกค้าผมส่วนใหญ่ก็แปลกกันทุกคนนะ ตากล้องพี่นี่ก็โดนผมไปแล้วนะเฮ้ยจริงๆเมื่อกี้มองหน้ากันอยู่เฮ้ยเราคุ้นๆเหมือนเราเคยมีอะไรบางอย่างซึ่งกันและกันหรือเปล่าไอ้คนนี้เหรอคนนี้แหละพี่ตากล้องพี่เนี่ยตากล้องพี่นี่สลับคนโอ้โหนี่เรื่องจริงครับเนี่ยเอาโปรดิวเซอร์มาแล้วดูดินี่ตั้งแต่ยุคแรกเลยนะเนี่ยเฮ้ยตั้งแต่อยู่ประตูน้ำแล้วทำไมมันต้องสักทางรถไฟวะใช่ครับพี่ MRT เหรอเขารักในสายงานของเขามากเดี๋ยวกลับบ้านไม่ถูกนะครับแล้วทำไมถึงเลือกเมฆเพราะว่าจริงๆก็ดูที่เมฆสักพวกแบบว่าชอบฟิตเนสอะไรอย่างงี้พี่เต๋า
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับผม ทำงานก่อน โอเค อ๋อนี่ก็เป็นคนหนึงที่สักกับคุณ แล้วมันมีลูกค้าญี่ปุ่นผมคนนึง เออ มาสักให้ผมสักเสือ ผมก็สักเสือให้เขานะพี่สักอะไรเสร็จปุ๊บตอนลงสีผมบอกแป๊บนึงไปเข้าห้องน้ำก่อนวิ่งข้ามถนนมาฝั่งตรงข้ามไปเรียกเพื่อนมาลงสีให้โอ้โหลงสีไม่เป็น อันนี้ผมมีเคล็ดลับจะบอกอย่างไรนะ คือถ้าเกิดว่าตอนเนี้ยเมฆมันยังไม่เก่งเลยผมไม่กล้าพูดหรอกคือผมบอกเลยว่าไอตอนนั้นเนี่ยคือผมรู้อย่างหนึ่งว่าสมัยก่อนเขาไม่ได้เอารูปตัวเองที่ตัวเองสักเนี่ยมาโชว์ ใช่ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรูปจาก เอางาน ช่างสักต่างประเทศนี่แหละ ใช่ เอามาแปะผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมเลยอยากรู้ว่าเฮ้ยกูจำได้กูเห็นลายนี้ที่เมึงนอกนี่หว่าทำไมลายมึงสักเหมือนเขาขนาดนี้วะ ทำไมมาอยู่ที่นี่ได้ไง ผม วะ ก็เลยถามว่าตรงๆอ่ะนะ ใช่ วันนั้นแหละ ใช่ ว่าเอ๊ะนี่งานคุณหรือเปล่า ใช่ครับพี่ใช่ใช่ก็ไม่ใช่จริงๆครับพี่นะครับผมว่าสิ่งสำคัญเลยเนี่ยนอกจากช่างเก่งอย่างเดียวไม่พอ ผมอยากให้น้องๆคนรุ่นใหม่ๆนะครับเด็กๆรุ่นใหม่ๆ ไม่ว่ากำลังจะถูกสักหรือจะเป็นช่างสักเนี่ย เออ ผมอยากให้แบบ หนึ่งอย่าคบเพื่อนอย่างนี้ ไม่ใช่ คนชื่อเมฆมึงเลิกคบไปเลย ไม่ใช่แล้วคือความสะอาดเลยใช่ไหมครับพี่เพราะส่วนใหญ่คนไทยอ่ะเน้นถูกไว้ก่อน แต่ผมว่าสำคัญนะความสะอาดนะครับ แล้วทีนี้ก็ดูว่าช่างกับตัวเราเนี่ยมันโอเคกันไหมไม่ใช่ช่างจะบอกว่าเฮ้ยกูเก่งกูทำอะไรก็ได้ สักออกมาปุ๊บอ้าวสุดท้ายมันสวยคนอื่นมองสวย แต่ตัวเราไม่ชอบ แม่ผมบอกว่ารอยสักนี่เลือกให้ดี แม่ผมนะครับอยู่ยิ่งกว่าเมียอีกนะมึง แล้วรอยสักคุณนี่จะอยู่กับเมียคนนี้นานกว่ารอยสักว่าหรือว่า อ้าวทำไมพี่พูดอย่างเงี้ยเรื่องนี้ต้องเล่าไหมเนี่ย โอมสัญลักษณ์โอมขอนิดนึงแล้วกันนะพี่ สวยแล้วกูมีโอมด้วย ไม่ใช่อย่างพี่อ่ะสักโอมเพราะพี่รู้ว่าคือโอมคืออะไรใช่ไหมครับ อ่า ผมเคยเจอลูกค้าคนหนึ่งเข้ามาหาผมวันที่ 3 ตอนอยู่ประตูน้ำผมเห็นปุ๊บตกกระจายเลยเขาสักโอมมาที่ข้อเท้าเขาไม่รู้ว่าสัญลักษณ์โอมมันแปลว่าอะไร เพื่อนไปสักแล้วเพื่อนท้าก็เลยหาลายเล็ก ๆ เปิดสมุดดูแล้วก็จิ้มเลย ที่มันเกิดเรื่องคือเขาบอกว่าวันแรกที่หนูสักมาเนี่ยพี่แฟนเนี่ยตอนเนี้ยยังอยู่ในห้อง ICU อยู่เลยขับมอเตอร์ไซค์คว่ำแล้วเนี่ยไม่รู้จะเป็นหรือจะตาย แกก็เครียดเสร็จปุ๊บวันที่ 2 แกท้องอ่อนๆอยู่แกบอกเนี่ยก็เพิ่งแท้งลูกมาเนี่ยแล้ววันที่ 3 แกเลยมาเลยเขาบอกว่าตั้งแต่สักมาเขารู้เลยว่ามันไม่ใช่ละมันเกิดจากอันนี้แน่เลยอะไรเงี้ยจะให้ผมเอามีดขูดหรือจะถมดำผมบอกว่าทำไม่ได้จริงๆ ไม่ละณตอนนั้นคุณแก้ปัญหา ทำอะไรไม่ได้พี่ผมบอกว่าผมขออีก 3-4 วันได้ไหมขอให้มันลอกไป หรือไม่เขาก็ต้องไปวัดไปหารูปพระพิฆเนศอะไรจะช่วยบ้างไหมไปขอเข้ามา ผมว่ายากพี่เพราะว่าโอมเนี่ยอยู่กลางหน้าผากพระพิฆเนศเลยนะ โอ้ ถูกไหมพี่ถ้าคนที่รู้เกี่ยวกับอะไรเงี้ยอันนี้คือไม่รู้บางทีต้องศึกษาให้ดีนิดนึงนะครับอันนี้ฝากไว้นิดนึงด้วย ประสบการณ์แปลกๆมีอะไรอีก ที่เจอเหตุการณ์เนี้ยคือตอนอยู่เวอร์เทดเลย มีรถตู้มารับ บอกว่าเนี่ยให้ไปสักให้หน่อย แกเป็นพระอยู่ลพบุรีพี่เชื่อไหมครั้งแรกเดินเข้าไปตกใจเลยนะแกอยู่เป็นกุฏิไม้เดินขึ้นมาปุ๊บโหภาพแรกหิ้งพระแกนี่ใหญ่โหพระหลายร้อยองค์ใหญ่ๆ คือ เต็ เป็ ม นห้ เล อง ย พิงพักคือเป็นห้องแบบเป็นห้อง ก็ขึ้นไปเลยบันไดเนี่ยเห็นเลยครับพี่เป็นร้อยองค์ใหญ่มาก ผมก็เดินไปจะเอาของเครื่องสักเนี่ยไปวางจะเซ็ตของอะไรจะสักแก เดินผ่านห้องเล็กๆ ห้องหนึ่งหันไปมีโรงศพตั้ง แกนอนในโรงศพทุกวันครับ นี่คุณคิดแล้วพอพูดปุ๊บคุณคิดเฮ้ยกูกลับบ้านเนี่ยไม่สักแล้วคุณคิดป่ะ คือแบบตกใจเหมือนกันแต่ก็โอเคไม่เป็นไรพระก็คงปฏิบัติมาก แกก็เดินมาแกบอกเอาเลยโยม ผมก็ดูของเก่าแกอ๋อสักมาแบบนี้ตอนแกยังไม่ได้บวช ครับ ผมก็วาดอะไรเสร็จปุ๊บตั้งเครื่องปกติผมขออนุญาตนะครับ ผมก็สักเลยลากแป๊ดเฮ้ยทำไมเนื้อคนมันเหมือนยางรถยนต์วะ คือสีไม่ติด ไม่ติดพี่ และเข็มยิงเข้าไป ยิ ที่ ง เนื้อ เข้า ไหม ไปเห็นเลยเข้าอะพี่ แต่สีไม่เข้า สีไม่เข้าแล้วก็เป็นแค่รอยข่วนๆเหมือนแบบเหมือนโดนหนามข่วนเบาๆอ่ะแกยิ้มแกบอกทำไมเหรอโยมหลวงพ่อเอาจริงๆครับผมสักหลวงพ่อไม่เข้าครับ แกบอกว่าเหรอเดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะแกไปหยิบทูบมากำหนึ่งครับพี่จุดไฟนี่ท่วมงี้เลยนะแล้วแกก็สวดอะไรไม่รู้แกทิ่มเข้าหน้าผากตัวเองแล้วขยี้อย่างเงี้ยไฟนี่ท่วมเหมือนโกสต์ไรเดอร์เลยพี่แกเดินกลับมาแกบอกเอาเลยโยม ผมก็เลยแอบมองหน้าผากแกเป็นรอยทูบแค่จุดเดียวอ่ะกลางหน้าผากเป๊ะเลยนะผมหยิบมาสักเนี่ยปุ๊บเข้าเหมือนเนื้อปกติเลยผมเลยแบบอ๋ออย่างนี้นี่เองที่เขาเรียกว่าเหนียว แต่ก่อนจะไปในวันนี้เนี่ยอยากให้เมฆบอกน้องๆที่บ้าน หรือใครก็ตามเนี่ยที่คิดจะมีรอยสักเราต้องคิดอะไรบ้าง
ผมว่าคิดให้ดีดีกว่า ถามตัวเองให้แน่ใจกับสิ่งที่เรากำลังจะทำนะครับ เพราะว่าอย่างที่บอกว่ารอยสักเนี่ยมันเป็นสิ่งเดียวที่อยู่กับเราจริงๆนะครับพี่คืออยู่ติดตัวเราจนแบบเราตายอ่ะและอีกอย่างหนึ่งเหมือนกับเวลาช่างสักที่ตั้งใจทำงานจริงๆนะครับทำงานแบบเวลาเหมือนตัวคุณเองตั้งใจที่จะทำอะไรออกมาจริงๆมากๆเนี่ยอย่าไปหักอะไรมากมายอย่าไปแบบเฮ้ยอย่าง10,000เหลือสัก5,000ครึ่งนึงอะไรเงี้ยเขาอาจจะทำแต่ก็ไม่เต็มที่ เพราะฉะนั้นสุดท้ายทั้งหมดแล้วมันก็จะมาอยู่ที่ตัวคุณข้อเสียจะมาอยู่ที่คุณทั้งหมด แล้วมันอยู่ตลอดชีวิตอะ ใช่ครับพี่อันนี้สำคัญเลยเปลี่ยนได้หมดแต่รอยสักมันยากมาก ผมคิดว่าถ้ามันไม่ได้แพงเวอร์แล้วคุณพอจะหาได้สะสมฮะเก็บสะสมเงินไป แล้วเมื่อไหร่วันที่คุณพร้อมปุ๊บเมื่อนั้นแหละคุณก็มาสักกับเขาแล้วคุณก็ได้ ใช่ ผลงานสิ่งที่คุณอยากจะได้อยู่บนตัวคุณไปตลอดชีวิต แล้วก็ไม่สวยด้วย ก็ตอนนี้ตอนนี้ลูกค้าอ้าปากแล้วนะจะสักกับมันดีวะขอบคุณมาก ยินดีมากครับพี่ปอขอบคุณมากนะครับผมขอบคุณมากครับ ได้ความรู้เยอะมาก ยินดีมากครับผมเมฆทัตทูเฮาส์นะครับ นี่ เดี๋ยว เดี๋ยวขึ้นในจงไอจีตรงนี้ โอเคขึ้นตรงนี้นะครับ ด้วยระยะเวลาต่างๆ ประสบการณ์ต่างๆทำให้ตอนนี้เมฆก็ถือว่าเป็นคนที่สักสวยติดท็อปของประเทศไทยคนหนึ่งสามารถจะสักในสิ่งที่ลูกค้าต้องการออกมาได้อย่างชัดเจน สุดยอดจริงๆฮะไอเมฆเยี่ยม